ค่ะเราก็หั่นเข็มทองนะคะให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วพยายามเนี่ยขย่มอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะเตรียมไว้นะคะนี่นะคะค่ะเราก็หั่นต้นหอมนะคะเป็นท่อนๆนะคะไว้ตกแต่งนะคะเพื่อที่จะตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะแครอทนะคะเราจะใช้วิธีขูดอย่างนี้นะคะขูดเป็นเส้นๆนะคะเพื่อที่จะใช้ประดับจานเหมือนกันตกแต่งนะคะเพื่อความสวยงามนะคะเพื่อให้จานอาหารที่สวยและน่าทานนะคะสำหรับคนทานคลีนโดยที่เราจะผัดกับอกไก่สับนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะตอนแรกนะคะเราจะต้องใส่น้ำมันก่อนนะคะก็เป็นน้ำมันนะคะในส่วนที่น้ำมันดีนะอย่างเช่นน้ำมันดอกทานตะวันนะคะหลังจากนั้นเราใส่กระเทียมค่ะกระเทียมหอมนะคะไก่ที่สับไว้นะคะลงไปอกไก่เนี่ยมันจะสุกง่ายนะคะก็ลนแป๊บนึงนะคะพอให้มันเราก็สักครู่นึงนะคะเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นแล้วนะคะพออกไก่ได้ประมาณนี้นะคะให้เราใส่เห็ดเข็มทองที่เตรียมไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะบีบน้ำให้ดีนะคะเพื่อไม่ให้น้ำเยอะเนาะแต่ถ้าใครชอบน้ำแบบเยอะๆโชกๆก็อร่อยนะจะบอกให้เมนูคีนเป็นอะไรที่ทำง่ายนะคะแต่ว่านะคะก็จะลดพุงเราได้นะโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายนะแต่ไม่มีหน้าท้องแต่ว่าถามว่าน้ำหนักลงเร็วไหมมันต้องควบคุมอาหารควบคู่ไปด้วยนะคะรวมถึงนะคะออกกำลังกายหุ่นจะเฟิร์มขึ้นมาอย่างที่เห็นได้ชัดนะคะที่สำคัญนะคะเป็นอาหารสุขภาพนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะปรุงน้อยนะคะเพื่อนๆจะเห็นแล้วนะน้ำเนี่ยของเห็ดเข็มทองจะออกแล้วนะคะไก่ยังไม่สุกเลยต้องรอให้ไก่สุกก่อนนะนี่นะคะในส่วนของน้ำมันหอยค่ะอันนี้เอาน้ำมันหอยไปละลายกับน้ำซุปนิดนึงนะเห็นไหมน้ำมันจะนั่นเลยนะคะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวโรยโซเดียมนะคะผงปรุงรสนะคะที่ทำมาจากอกไก่นะคะนิดนึงนะคะค่ะให้ใส่นะคะในส่วนของต้นหอมนะคะและแครอทค่ะผัดให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวยกลงค่ะแล้วพร้อมเสิร์ฟกันนะคะเห็นไหมน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวเรายกลงกันค่ะก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเมนูง่ายๆเลยนะคะสำหรับผัดเห็ดเข็มทองน้ำมันหอยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราเตรียมนะคะในส่วนของนี่เลยนะคะหั่นค่ะหั่นให้ละเอียดหน่อยนึงนะเวลาลงในไข่แล้วมันจะแบบกรุบๆพอดีนะคะค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใช้พริกนะคะเพื่อเร่งการเผาผลาญนะถ้าเกิดคนที่ไม่ต้องการให้มันเผ็ดมากนะคะก็หั่นพริกออกแล้วอย่างนี้นะคะหั่นเฉียงๆก็ได้นะคะหรือจะเอาแบบอย่างนี้ออกนะเพราะว่ามันจะได้ไม่เผ็ดเยอะนะคะก็พริกเนี่ยจะช่วยเร่งการเผาผลาญได้ดีนะคะหรือใครจะใส่พริกหวานก็อร่อยนะ
เราจะใช้ไข่ประมาณ4 ฟองนะคะเพื่อที่จะได้ไข่ที่สวยนะแต่ถ้าเป็นเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่กว่านี้นะคะอย่างเช่นเบอร์1หรือเบอร์0นะคะสามารถใช้แค่ประมาณ2 ฟอง3 ฟองได้นะคะแต่นี่เบอร์เล็กนะคะอันนี้เป็นเบอร์2นะนะคะตีไข่ให้เข้ากันก่อนค่ะตีไข่ให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ซอสปรุงรสนะคะที่เป็นซอสปรุงรสคลีนกันนะคะซึ่งมีใส่ลงไปค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะหรือน้ำมันซันฟลาวเวอร์ก็ได้นะคะใส่ลงไปค่ะหลังจากนั้นนะคะให้ใส่พริกสดลงไปด้วยค่ะต้องเอาขอบด้านข้างอย่างนี้นะคะคนให้ตรงกลางมันสุกด้วยนะนะคะมันจะได้สุกทั่วนะคะแล้วก็เป็นก้อนที่กลมนะเอาละค่ะเรากลับด้านแล้วนะคะเดี๋ยวรอสุกแล้วจัดการกันค่ะแล้วนะคะสำหรับไข่เจียวนะคะเห็ดเข็มทองนะคะก็บอกเลยว่ากลมสวยมากๆเลยนะคะแล้วเราตกแต่งจานนิดนึงก่อนเสิร์ฟนะคะทานคู่กับซอสครีนอะไรก็ได้นะคะรับรองอร่อยแน่นอนนะคะก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับไข่เจียวเห็ดเข็มทองคลีนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี